วัสดีครับผมไพบูลย์ กิจวรวุฒิครับในวันนี้นะครับเราจะกลับมาคุยกันต่อในเรื่อง TPM เสาหลัก EA หรือที่เรียกว่า Effective Administration นะครับจากชื่อนะครับหน้าที่ของเสาหลักนี้ก็คือการทำให้งานในส่วนของสำนักงานส่วนสนับสนุนการผลิตหลักทั้งทางตรงและทางอ้อมสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิผลด้วยการนำหลักการของ TPM มาประยุกต์ใช้ในส่วนของสำนักงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของเสาหลัก AM หรือการบำรุงรักษาด้วยตนเองเช่นการที่ให้พนักงานในส่วนของสำนักงานดูแลรักษาเครื่องใช้สำนักงานด้วยตนเองคงไม่ต้องถึงกับต้องไปซ่อมเครื่องถ่ายเอกสารด้วยตัวเองนะครับในส่วนของไคเซ็นก็คือการปรับปรุงงานของตนเองด้วยตนเองให้มีประสิทธิภาพสูงยิ่งขึ้นและสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือด้านความปลอดภัยและชีวอนามัยหรือเสาหลักชีนั่นเองทั้งนี้เพื่อทำให้ส่วนสนับสนุนต่างๆสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิผลนั่นเองคงไม่อาจปฏิเสธได้นะครับว่าหากหน่วยงานสนับสนุนต่างๆเนี่ยสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยส่งเสริมให้งานในส่วนของการผลิตมีประสิทธิภาพตามไปด้วยเช่นเดียวกันเช่นพนักงานในส่วนของสำนักงานหาเอกสารใบขอซื้อไม่พบทั้งนี้เนื่องมาจากการขาดระบบการจัดการเอกสารที่ดีทำให้ไม่สามารถออกใบสั่งซื้อได้ตามกำหนดที่ต้องการอุปกรณ์สำนักงานที่ชำรุดนะครับเช่นโปรเจคเตอร์ชำรุดไม่สามารถใช้ในการประชุมได้เครื่องถ่ายเอกสารที่ชำรุดเสียหายหรือแม้แต่เรื่องเล็กๆอย่างเช่นแปลงลบกระดานในห้องประชุมไม่มีความพร้อมใช้นะครับก็อาจส่งผลกระทบต่อกระบวนการผลิตได้เช่นเดียวกันทีนี้มาดูกันก่อนนะครับว่าสำนักงานในส่วนของการผลิตทั้งทางตรงและทางอ้อมประกอบไปด้วยอะไรบ้างส่วนสำคัญของกระบวนการผลิตนะครับก็คือฝ่ายผลิตนั่นเองซึ่งสำนักงานในส่วนของการสนับสนุนการผลิตทางตรงได้แก่อะไรบ้างเช่นการวางแผนการผลิตคลังวัตถุดิบซึ่งทางนี้ต้องขึ้นอยู่กับกระบวนการทางธุรกิจแล้วก็ผังองค์กรของแต่ละที่ซึ่งอาจแตกต่างกันไปนะครับสำนักงานในส่วนของฝ่ายสนับสนุนการผลิตทางอ้อมได้แก่อะไรบ้างเช่นฝ่ายบริหารส่วนกลางฝ่ายจัดซื้อฝ่ายบุคคลเป็นต้นนะครับซึ่งจากที่กล่าวมานะครับสำนักงานในส่วนของการสนับสนุนการผลิตทั้งทางตรงและทางอ้อมจะต้องนำหลักการของ TPM มาประยุกต์ใช้ทั้งนี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานและให้เกิดประสิทธิผลตามที่ควรจะเป็นนั่นเองครับทีนี้ก่อนที่จะนำหลักการของ TPM ในส่วนของเสาหลัก AM ไคเซ็นและชีมาประยุกต์ใช้ในส่วนของสำนักงานนะครับก่อนอื่นจะต้องมีการปูพื้นฐานกันก่อนนะครับนั่นก็คือเรื่อง5 สทำไมต้องเป็น5 สเพราะ5 สเป็นการปูพื้นฐานของการปรับปรุงพัฒนาในระบบต่างๆให้ยั่งยืนซึ่งนั่นก็คือการสร้างนิสัยของการพัฒนาการปรับปรุงให้มีอยู่อย่างยั่งยืนนั่นเองครับหลายท่านอาจจะกล่าวว่าการวัดผลงานของ5 สน่ะจับต้องได้ยากไม่สามารถวัดผลได้ซึ่งอันที่จริงแล้วนะครับการวัดประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานในสำนักงานเนี่ยสามารถวัดผลได้จับต้องได้ก่อนที่เราจะนำ5 สมาประยุกต์ใช้งานนะครับควรจะต้องมีการบันทึกข้อมูลในหลายมิติไว้อย่างเช่นการค้นหาเอกสารในสำนักงานเนี่ยถ้าเราสามารถค้นหาเอกสารได้รวดเร็วขึ้นก็เรียกว่าประสิทธิภาพการปฏิบัติงานรวดเร็วขึ้นในบางแห่งนะครับพบว่าพนักงานเกิดโรคจากการปฏิบัติงานในสำนักงานเช่นปอดติดเชื้อเกิดจากอะไรครับเอกสารเป็นเชื้อราก็มีหรือว่าเกิดการปนเปื้อนของเชื้อโรคเข้ามาในสำนักงานซึ่งเรียกว่าสุขลักษณะในการปฏิบัติงานในสำนักงานไม่เหมาะสมนั่นเองครับความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุในสำนักงานล่ะใครจะคาดคิดว่าสำนักงานก็เป็นจุดที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เช่นเดียวกันพบได้ในหลายแห่งนะครับที่พนักงานในสำนักงานเนี่ยเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มของตกหล่นใส่ตามร่างกายหรือแม้แต่โดนไฟดูดในสำนักงานความสำเร็จของ5 สนะครับเกิดจากการทำอย่างเป็นขั้นตอนและทำซ้ำๆจนเป็นนิสัยเกิดเป็นจิตสำนึกและวัฒนธรรมภายในองค์กรในเรื่องความมีวินัยความเป็นระเบียบของพนักงานซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับแต่ต้องทำกันอย่างเป็นระบบและถูกต้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับต้องได้รับการสนับสนุนและติดตามอย่างจริงจังจากผู้บริหารระดับสูงความล้มเหลวหลักๆของการนำ5 สมาประยุกต์ใช้งานนะครับประกอบไปด้วย2 ส่วนหลัก1คือการเริ่มต้นไม่ถูกต้องนะครับและ2ขาดการต่อเนื่องในการปฏิบัติงานส่วนใหญ่แล้วนะครับพบว่าองค์กรที่นำ5 สมาประยุกต์ใช้งานเนี่ยมักจะกระโดดข้ามขั้นตอนกันไปเลยไปที่การทำ Beginning Day ไปเลยถือไม้กวาดถ่ายรูปกันแล้วก็จบนี่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ไม่ถูกต้อง
สิ่งสำคัญนะครับก็คือขาดการทำแผนงานออกมาเป็นรูปธรรมทั้งนี้เพื่อให้มีการทำงานกันอย่างเป็นกิจลักษณะและต่อเนื่องไม่มีแผนการทำงานให้ต่อเนื่องเป็นกิจลักษณะทั้งนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับเราไม่ทราบกันว่าทำ5 สไปแล้วได้อะไรหรือเราคิดว่าการทำ5 สเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆผู้บริหารก็มักจะคิดว่าทำไมพนักงานถึงไม่ทำกันก็เลยขาดการติดตามแต่ผมขอกล่าวนะครับว่าผู้บริหารเองควรจะต้องเป็นผู้ติดตามถามไถ่ว่ามีการดำเนินการทำ5 สกันอย่างจริงจังหรือเปล่าแต่ดูเหมือนว่าการมาตามในเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้นะครับจะเป็นเรื่องที่ผู้บริหารมักไม่ค่อยทำกันผมขอทบทวนในส่วนของวัตถุประสงค์ของเสาหลัก EA กันก่อนนะครับนั่นก็คือการนำหลักการของ TPM มาประยุกต์ใช้งานในส่วนของสำนักงานทั้งทางตรงและทางอ้อมนั่นก็คือหลักการในส่วนของ AM หรือการบำรุงสายด้วยตนเองพนักงานในส่วนของสำนักงานต้องสามารถตรวจสอบอุปกรณ์สำนักงานได้ด้วยตนเองเบื้องต้นนะครับคงไม่ต้องถึงกับต้องไปซ่อมเครื่องถ่ายเอกสารเองซ่อมโปรเจคเตอร์กันเองนะครับในส่วนของไคเซ็นนั่นก็คือการปรับปรุงงานในส่วนของสำนักงานด้วยตนเองและสุดท้ายในส่วนของด้านความปลอดภัยซึ่งการจะเกิดสิ่งเหล่านี้ได้นะครับควรจะต้องมีการปูพื้นฐานให้พนักงานมีจิตสำนึกมีการทำงานอย่างมีแผนงานอย่างเป็นรูปธรรมและมีการติดตามอย่างต่อเนื่องเป็นกิจลักษณะและเป็นนิสัยนั่นก็คือต้องมีการปูพื้นฐานของ5 สเข้าไปก่อนสำหรับรายละเอียดในการทำ5 สนะครับผมจะขอกล่าวในคลิปต่อๆไปในคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ